สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเวลาด้วยกันไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาไทยหรือว่าคุณ Advance แล้วแน่นอนว่าคุณจะต้องได้เรียนอะไรบางอย่างจากวิดีโอนี้ถ้ามีใครอยากฟังเกี่ยวกับเวลาเป็นภาษาอังกฤษ Grace อธิบายเป็นภาษาอังกฤษลองเข้าไปดูใน podcast ของ Grace นะคะ Grace จะเอาลิงก์ไว้ใน description ลองกดเข้าไปฟังดูนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะฝึกมากขึ้นเข้าไปดูใน Patreon นะคะในนั้น Grace จะใส่ exercise แล้วก็อธิบายมากขึ้นเกี่ยวกับเวลาเรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะกับการพูดเวลาที่ใช้กันเยอะที่สุดในประเทศไทยเรามาเริ่มต้นตั้งแต่7 p.m. 8 p.m. 9 p.m. 10 p.m. 11 p.m. ภาษาไทยคืออะไร1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเหตุผลที่เราพูดว่าทุ่มเพราะว่าในสมัยก่อนเพื่อที่จะบอกเวลาตอนกลางคืนเราใช้กลองตีตุ้ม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 7 p.m. ตี1 ครั้งตุ้ม1 ทุ่ม8 p.m. ตี2 ครั้งตุ้มตุ้ม2 ทุ่มวิธีการจำ1 ทุ่มถึง5 ทุ่มง่ายๆคือคิดถึง 7-Eleven ที่ประเทศไทยมีร้านสะดวกซื้อเรียกว่า 7-Eleven ที่มีทุกที่เลยในประเทศไทยจำไว้ว่า 7 คือ1 ทุ่ม 11 คือ5 ทุ่ม12 a.m. midnight ภาษาไทยคือเที่ยงคืนคือ night 1 a.m. 2 a.m. 3 a.m. 4 a.m. 5 a.m. ภาษาไทยใช้คำว่าตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5คำว่าตีคือ to hit ตีแผ่นเหล็ก1 a.m. ตี 1 ครั้งติ้งตี 1 2 a.m. ตี 2 ครั้งตึ้งตึ้งตี2แล้วก็6 a.m. ถึง11 a.m. ภาษาไทยคือ6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้า10 โมงเช้า11 โมงเช้าคำว่าเช้าคือ morning ในภาษาอังกฤษ12 p.m. or midday ในภาษาไทยพูดว่าเที่ยงวันคือ day แต่ว่าคนส่วนมากพูดง่ายๆว่าเที่ยงไม่ต้องพูดเที่ยงวันก็ได้1 p.m. to 3 p.m. ภาษาไทยพูดว่าบ่ายโมงบ่าย2 โมงบ่าย3 โมงคนส่วนมากไม่พูดว่าบ่าย1 โมงนะคะแค่พูดว่าบ่ายโมงแล้วก็ที่จริงไม่จำเป็นต้องพูดว่าโมงก็เข้าใจบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3นี่คือวิธีการพูดที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาไทยบ่ายคือ afternoon 4 p.m. to 6 p.m. ภาษาไทยพูดว่า4 โมงเย็น5 โมงเย็น6 โมงเย็นคำว่าเย็นคือ evening Grace มีคำแนะนำเล็กๆสำหรับคนที่อยู่ระดับ advanced นะคะที่จริงแล้วเวลาเราพูดถึงตอนเช้าปกติอย่างที่บอกไปพูดว่า6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้า10 โมงเช้า11 โมงเช้าใช่ไหมคะแต่ว่ามีคนไทยหลายคนที่พูดว่า2 โมงเช้าคือ8 โมงเช้าเหมือนกันนะ2 โมงเช้า8 โมงเช้า3 โมงเช้าคือ9 โมงเช้า4 โมงเช้าคือ10 โมงเช้า5 โมงเช้าคือ11 โมงเช้า2 ถึง 5ถัดไปคือเวลาราชการซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ military time เป็นเวลาที่ใช้ในข่าวในตารางเวลาหรือว่าเวลาพูดถึงอะไรอย่างเป็นทางการง่ายมากค่ะเริ่มตั้งแต่ตัวเลข1ถึงตัวเลข24 1 นาฬิกา2 นาฬิกา5 นาฬิกา10 นาฬิกา22 นาฬิกา24 นาฬิกาเรามาดูคำศัพท์ที่น่ารู้
เกี่ยวกับเวลากันดูนะคะชั่วโมง hour 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนาที minute 5 นาที 10 นาที 60 นาที60 นาทีคือ1 ชั่วโมงวินาที second กี่โมง what time is it กี่โมงแล้วคะ what time is it ครึ่ง half บ่ายโมงครึ่งค่ะ 1 p.m. half 1:30 p.m. นาฬิกาข้อมือกริ๊งกริ๊งกริ๊งนาฬิกาปลุกตอนเช้า in the morning ตอนเที่ยง at noon ตอนบ่าย in the afternoon ตอนเย็น in the evening ตอนกลางคืน at night ตอนเช้าตรู่ at dawn 3 a.m. ตี3 4 p.m. 4 โมงเย็น 10:30 p.m. 4 ทุ่มครึ่ง 8:03 a.m. 8 โมง 3 นาที 8:50 p.m. 2 ทุ่ม 50พูดว่า2 ทุ่ม 50 นาทีก็ได้แต่ว่าคนไทยชอบพูดว่า2 ทุ่ม 50 2:15 a.m. ตี2 15 6:45 a.m. 6 โมง 45 12:49 so midnight 49 เที่ยงคืน 49 ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเขียนในคอมเมนต์นะคะฮัลโหลพรุ่งนี้เจอกันกี่โมงดีเจอกันตอนเย็นได้ไหมโอเคได้แต่ตอนเย็นกี่โมงล่ะ6 โมง 45เราจะรู้ได้ยังไงคะว่า6 โมง 45เป็น6 โมงเช้าหรือว่า6 โมงเย็นมี2 วิธีค่ะ1คือดูจากบริบทเพราะว่าในบทสนทนานี้พูดถึงตอนเย็นก็แน่นอนว่ากำลังพูดถึงตอนเย็นอยู่แต่ว่าถ้าคุณอยากจะพูดให้ชัดๆว่า6 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นก็สามารถพูดว่าเช้า6 โมง 45หรือว่าเย็น6 โมง 45หรือภาษาอังกฤษ morning 6:45 evening 6:45ถ้าจะพูดว่ากี่โมงโดยมีนาทีด้วยเราจะไม่พูดเช้าหรือเย็นข้างหลังคำให้พูดก่อนหน้าบอกว่าเช้า6 โมง 45หรือว่าเย็น6 โมง 45ไม่พูดว่า6 โมงเช้า 45ไม่พูดว่า6 โมงเย็น 45ตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะเกรซต้องออกไปกินอาหารละเดี๋ยวตอนบ่ายโมงกลับมาเกรซต้องกลับมาเช็คอีเมลแล้วก็6 โมงเย็นต้องอาบน้ำวันนี้คิดว่าจะนอนสัก4 ทุ่มแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันบ๊ายบาย